3:3นะคะก็คือต่อข้างละ3เส้นก่อนเช่นวิธีการต่อขนตาให้เราไม่หลงลืมนะคะหรือแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะคือการต่อขนตาแบบ1:1หรือ3:3หรือ5:5นะคะหมายความว่าเวลาเราต่อขนตาเนี่ยเราควรจะต้องรู้ว่าเราต่ออยู่ณจุดไหนนะคะเช่น1:1เนี่ยก็คือต่อสลับข้างเราต่อข้างซ้ายแล้วก็มาขวาแล้วก็มาซ้ายเพื่อรอให้กาวแห้งนะคะแล้วก็ให้มีจำนวนขนตาที่เท่ากันการต่อ3:3นะคะก็คือต่อข้างละ3เส้นก่อนเช่นทำหัวตาเสร็จแล้วก็ทำกลางตาแล้วก็ทำปลายตาก็คือเป็นหัวตากลางตาปลายตาหลังจากนั้นก็สลับข้างอันนี้เรียกว่า3:3นะคะอันสุดท้ายนะคะคือ5:5อันนี้จะเป็นสำหรับคนที่เริ่มเก่งแล้วเร็วแล้วนะคะก็คือใช้ต่อข้างละ5เส้นแล้วค่อยสลับไปเราจะเว้นประมาณเท่ากันนะคะแล้วแต่ความยาวของรูปตานะคะเช่นเว้นทุกๆ5มิลต่อตั้งแต่ปลายตาไปแล้วก็เว้นทุกๆ5มิลไป5เส้นพอทำ5เส้นแล้วนะคะก็สลับไปทำอีกข้างหนึ่งจะทำให้เราทำได้เร็วมากขึ้นแล้วก็กาวแห้งแล้วเนี่ยนะคะป้องกันการติดของขนตานะคะหรือการที่กาวจะเป็นก้อนได้นะคะอันนี้จะทำให้เราทำงานสะอาดเรียบร้อยและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะเทคนิคพิเศษที่ช่างต่อขนตาควรจะต้องรู้นะคะเพื่อการต่อที่เร็วและเนียนยิ่งขึ้นนะคะคือ1นะคะการติด iPad ให้เรียบร้อยนะคะตั้งแต่ต้นนะคะถ้าติด iPad ไม่เรียบร้อยนะคะเราใช้เทปช่วยได้นะคะต้อง cover ครอบคลุมขนตาล่างทั้งหมด2นะคะก็คือการจุ่มกาวนะคะจุ่มกาวอย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปนะคะแล้วก็จุ่มกาวลึกแค่ประมาณ 1-2 มิลเท่านั้นนะคะ3นะคะก็คือการแตะกาวกับขนตาจริงนะคะเราควรจะแตะกาว1ครั้งกับขนตาจริงก่อนนะคะเพื่อที่ให้ขนตาทั้ง2ด้านนะคะทั้งจริงและปลอมเนี่ยมีกาวอยู่แล้วมันจะดูดกันเข้ามานะคะจะทำให้การต่อขนตาเร็วมากขึ้นนะคะการติดขนตานะคะไม่ควรติดขนตาใกล้ผิวหนังจนเกินไปนะคะควรห่างจากผิวหนังประมาณ 1-2 มิลนะคะเทคนิคต่อไปคือการหนีบขนตานะคะควรหนีบขนตาเข้าไปในทวิสเตอร์ไม่เกิน 1-2 มิลนะคะแล้วก็หนีบไม่แรงจนเกินไปเทคนิคต่อไปก็คือต้องเช็คขนตาทุกครั้งนะคะว่าขนตาไม่ติดกันนะคะแล้วก็เช็คด้วยว่าขนตาที่ติดเรียบเนียนไปทั้งหมดนะคะแค่นี้ก็ติดได้สวยแล้วค่ะนี่คือการต่อขนตาแบบคลาสสิกฟูลเซตค่ะ